1 โครินธ์บทที่14จงมุ่งหาความรักและขวนขวายของประทานจากพระวิญญาณโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเผยพระวจนะเพราะว่าคนที่พูดภาษาแปลกๆนั้นไม่ได้พูดกับมนุษย์แต่ทูลต่อพระเจ้าเพราะว่าไม่มีใครเข้าใจได้เขาพูดเป็นความล้ำลึกโดยพระวิญญาณแต่ผู้ที่เผยพระวจนะนั้นพูดกับมนุษย์เพื่อให้เจริญขึ้นให้มีการชูใจและการปลอบใจคนที่พูดภาษาแปลกๆนั้นก็ทำให้ตัวเองเจริญขึ้นแต่ผู้เผยพระวจนะนั้นทำให้คริสตจักรเจริญขึ้นข้าพเจ้าต้องการให้พวกท่านทุกคนพูดภาษาแปลกๆแต่ยิ่งกว่านั้นข้าพเจ้าต้องการให้พวกท่านเผยพระวจนะเพราะว่าคนที่เผยพระวจนะนั้นก็ใหญ่กว่าคนที่พูดภาษาแปลกๆนอกจากว่ามีคนแปลได้เพื่อคริสตจักรจะได้รับความเจริญแต่ว่าพี่น้องทั้งหลายถ้าข้าพเจ้ามาหาท่านและพูดภาษาแปลกๆจะเป็นประโยชน์อะไรต่อพวกท่านหากข้าพเจ้าไม่พูดกับพวกท่านด้วยคำวิวรณ์คำที่ให้ความรู้คำเผยพระวจนะหรือคำสั่งสอนแม้แต่สิ่งไม่มีชีวิตที่ทำเสียงได้เช่นปี่และพิณก็ไม่ให้เสียงสูงต่ำที่แตกต่างกันคนจะรู้ทำนองที่เป่าหรือดีอย่างไรได้ถ้าแตรให้เสียงไม่ชัดเจนใครจะเตรียมตัวเข้าทำศึกสงครามท่านทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้นคือในการพูดภาษาแปลกๆถ้าท่านไม่ใช้ถ้อยคำที่เข้าใจได้คนจะเข้าใจคำพูดนั้นได้อย่างไรสิ่งที่ท่านพูดนั้นจะหายไปกับสายลมแน่นอนในโลกนี้มีภาษามากมายและไม่มีภาษาใดที่ปราศจากความหมายเพราะฉะนั้นถ้าข้าพเจ้าไม่เข้าใจความหมายของภาษานั้นๆข้าพเจ้าก็จะกลายเป็นคนต่างภาษากับคนที่พูดและคนที่พูดนั้นจะเป็นคนต่างภาษากับข้าพเจ้าด้วยท่านทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้นเมื่อท่านกำลังขวนขวายของประทานจากพระวิญญาณก็จงพยายามเพิ่มพูนสิ่งที่จะทำให้คริสตจักรเจริญขึ้นฉะนั้นคนที่พูดภาษาแปลกๆก็ควรอธิษฐานขอให้แปลได้ด้วยเพราะถ้าข้าพเจ้าอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆจิตวิญญาณของข้าพเจ้าอธิษฐานก็จริงแต่ความคิดก็ไม่เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าควรทำอย่างไรข้าพเจ้าควรอธิษฐานด้วยจิตวิญญาณและด้วยความคิดและจะร้องเพลงด้วยจิตวิญญาณและด้วยความคิดมิฉะนั้นถ้าท่านสรรเสริญพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณคนที่อยู่ในกลุ่มที่ไม่เข้าใจจะว่าอาเมนกับคำขอบพระคุณของท่านได้อย่างไรในเมื่อเขาไม่รู้ว่าท่านพูดอะไรเพราะว่าแม้ท่านจะขอบพระคุณอย่างไพเราะแต่คนอื่นก็ไม่เจริญขึ้นข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าข้าพเจ้าพูดภาษาแปลกๆมากกว่าท่านทั้งหลายอีกแต่ว่าในคริสตจักรข้าพเจ้าต้องการที่จะพูดสัก5 คำด้วยความคิดเพื่อสอนคนอื่นดีกว่าที่จะพูด10,000 คำเป็นภาษาแปลกๆพี่น้องทั้งหลายอย่าเป็นเหมือนเด็กในด้านความคิดแต่ในเรื่องความชั่วร้ายจงเป็นเหมือนทารกและในด้านความคิดจงเป็นเหมือนผู้ใหญ่ในธรรมบัญญัติมีเขียนไว้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าด้วยภาษาอื่นๆและด้วยริมฝีปากของคนต่างภาษาเราจะพูดกับชนชาตินี้ถึงกระนั้นพวกเขาจะไม่ฟังเราฉะนั้นการพูดภาษาแปลกๆจึงไม่เป็นหมายสำคัญสำหรับพวกที่เชื่อแต่สำหรับพวกที่ไม่เชื่อแต่การเผยพระวจนะนั้นไม่ใช่สำหรับพวกที่ไม่เชื่อแต่สำหรับพวกที่เชื่อแล้วเพราะฉะนั้นถ้าทั้งคริสตจักรมาชุมนุมกันและทุกคนต่างก็พูดภาษาแปลกๆและมีคนไม่รู้หรือคนที่ไม่เชื่อเข้ามาพวกเขาก็จะพูดว่าท่านทั้งหลายเป็นบ้าไม่ใช่หรือแต่ถ้าทุกคนเผยพระวจนะคนที่ไม่เชื่อหรือคนที่ไม่รู้เข้ามาเขาก็จะถูกตักเตือนและได้รับการวินิจฉัยโดยทุกคนความลับในใจของเขาจะถูกทำให้ปรากฏเขาก็จะทรุดตัวลงซบหน้านมัสการพระเจ้ากล่าวว่าพระเจ้าสถิตอยู่ท่ามกลางพวกท่านอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายจะว่าอย่างไรเมื่อพวกท่านมาชุมนุมกันแต่ละคนก็มีเพลงสดุดีมีคำสอนมีวิวรณ์มีการพูดภาษาแปลกๆมีการแปลภาษาแปลกๆจงทำทุกสิ่งเพื่อให้เขาเจริญขึ้นถ้าใครจะพูดภาษาแปลกๆ
ก็ให้พูดเพียง2 คนหรืออย่างมากที่สุดก็3 คนและให้พูดทีละคนแล้วให้อีกคนหนึ่งแปลแต่ถ้าไม่มีใครแปลได้ก็ให้เขาอยู่เงียบๆในที่ประชุมและให้พูดกับตัวเองและทูลต่อพระเจ้าให้พวกผู้เผยพระวจนะพูดได้2 หรือ 3 คนและให้คนอื่นๆวินิจฉัยสิ่งที่พูดถ้ามีการทรงสำแดงแก่คนอื่นที่นั่งอยู่ด้วยกันให้คนแรกนั้นเงียบไว้ก่อนเพราะว่าพวกท่านทั้งหมดสามารถเผยพระวจนะได้ทีละคนเพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้และได้รับการหนุนใจจิตวิญญาณของพวกผู้เผยพระวจนะนั้นย่อมอยู่ในบังคับของพวกผู้เผยพระวจนะเพราะว่าพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าแห่งความวุ่นวายแต่ทรงเป็นพระเจ้าแห่งสันติดังที่เป็นอยู่ในคริสตจักรทุกแห่งของธรรมิกชนจงให้บรรดาผู้หญิงอยู่เงียบๆในคริสตจักรเพราะว่าพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้พูดแต่ให้มีความนอบน้อมเหมือนที่ธรรมบัญญัติกล่าวไว้ถ้าพวกเขาต้องการจะเรียนรู้สิ่งใดก็ให้ถามสามีของตนที่บ้านเพราะว่าการที่ผู้หญิงจะพูดในคริสตจักรนั้นก็เป็นเรื่องน่าอายพระวจนะของพระเจ้าเกิดมาจากพวกท่านหรือพระวจนะมาถึงท่านพวกเดียวหรือถ้าใครคิดว่าตนเป็นผู้เผยพระวจนะหรืออยู่ฝ่ายพระวิญญาณก็จงยอมรับว่าข้อความซึ่งข้าพเจ้าเขียนมาถึงพวกท่านนี้เป็นพระบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าและถ้าใครไม่เอาใจใส่ข้อความนี้คนนั้นก็จะไม่ได้รับการเอาใจใส่ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายจงขวนขวายการเผยพระวจนะส่วนการพูดภาษาแปลกๆนั้นก็อย่าห้ามเลยแต่จงให้ทุกสิ่งมีความเหมาะสมและเป็นระเบียบเถิด